ก็เบื่ออาหารที่ทำทานเองมือใดมือไหนก็เซ็งฝีมือตัวเองไม่เก่งเลยเราอยากได้แม่ครัวที่ดีทั้งตัวทั้งเรื่องกับข้าวมองแล้วเห็นว่าเป็นเจ้านี่แหละแม่สาวตาหวานอยากมีแม่บ้านมาอยู่ด้วยกันไหมโนหากตกลงรีบมาร่วมหอไม่ต้องรีรอไปถึงแก่เฒ่าหน้ามนคนสวยสนใจจะช่วยพี่ด้วยหรือเปล่าถ้าหากเห็นใจคนงาม